เช็ดเวทเด้งยาม6 โมงเช้าโอ้โหเสียงสุดยอดกันสนองที่พายุก็น้ำมากรอจนอีพอถามว่าเป็นยังเช็ดน้ำตาพังสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมมานะครับพาเพื่อนๆนะครับดูกันว่าไว้นะครับไว้รถยนต์นะครับไว้เสียงแหลมเนี่ยครับมันมีเห็นไหมครับสังเกตไหมมันจะมีไว้แบบธรรมดานะครับแล้วก็ไว้ไทเทเนียมนะครับไว้ไทเทเนียมเนี่ยมันจะเป็นนี่ประมาณนี้นี่ครับเห็นไหมครับสีมันจะออกสีม่วงๆหน่อยเห็นไหมนี่ครับซึ่งมันจะให้เสียงที่ใสกว่าเดิมนะครับเสียงที่ใสกว่าไวท์ธรรมดานะครับไวท์ไทเทเนียมแล้วก็แหลมนะครับเวลาไว้มันขาดมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลยนะครับเปลี่ยนไวท์ธรรมดานะครับไวท์แหลมธรรมดานี่แหละเปลี่ยนเป็นไวท์ไทเทไปเลยนะครับนี่ครับมันจะมีน็อตอยู่นี่ครับถ้าบางยี่ห้อมันก็จะมีสติกเกอร์ครับปิดนะครับจิ้มลงไปเลยครับตรงกลางนะมันจะมีน็อตอยู่เนี่ยครับจิ้มไปเลยขันน็อตนะครับไขควงแฉกนะครับขันออกมาเลยนี่หลุดละเนี่ยครับมันก็จะเจอไว้นะครับตัวนี้แล้วเราก็บัตจีนะครับเอาซีตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนไว้มานี้เนี่ยครับเปลี่ยนไม่ยากแค่นี้เองไอคองตัวเดียวนะครับเปลี่ยนไว้แล้วเราก็เอาไว้ตัวใหม่นะครับไว้ไทเทเนียมครับตัวนี้อันนี้เดิมๆมันจะเป็นไว้นี่เห็นไหมดูสีมันดิเนี่ยครับเสียงดีนะครับเสียงใสกริ้งเลยไว้ไทเทพอดีเป๊ะนะครับตัวนี้เป็นง่ายๆแค่นี้เองแล้วเราก็เอาฝามาใส่เหมือนเดิมแค่นี้แล้วก็ขันน็อตเสร็จแล้วเห็นไหมครับเนี่ยแจ่มกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับไม่ต้องซื้อแหลมใหม่นะครับเปลี่ยนแค่ไว้เฉยเวลาแหลมมันขาดอะแค่นี้แหละไม่ต้องไปซื้อดอกแหลมดอกใหม่นะครับให้มันเสียตังค์ถ้าไว้ไม่ขาดก็ดู C นะครับ C ที่ผมใช้น่ะจะเป็นแบบนี้นะ C อะไม่ใช่ C สีเหลืองนี่ค่าเท่าไหร่ก็ดูเอาเองนะครับหาซื้อเองเลยคลิปนี้มีแต่ของแจกแจกเบอร์ซีนะครับนี่หาซื้อมาใส่นะครับเสียงมันจะละเอียดดีใส่นะครับมานี้นะครับโอเคแล้วเราก็มาบัตจีนะครับซีนะครับแหลมเนี่ยไอ้ไวท์เนี่ยมันจะมีอยู่2ฝั่งนะเนี่ยสังเกตดูนะครับขั้วบวกเนี่ยมันจะเป็นนะครับมีทำมาร์กสีแดงไว้นะครับมาร์กสีแดงก็จะเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งที่ไม่มีมาร์กเขาเป็นข้อลบนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนอีกอันนึงก่อนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ซีแตกเลยเล่นเอาคาร์ดดีโมนะครับคาร์ดดีโมขับกลางแต่ก่อนก็ไม่ได้แยกหรอกไม่ได้แยกคาร์ดดีมันแรงไงอัดกลางมากแหลมซีอะไรแตกหมดเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อแหลมใหม่ก็ต้องแค่เปลี่ยนแค่ไว้นะครับเปลี่ยนแค่ไว้เฉยนะครับแค่นี้เองเปลี่ยนแค่ไว้เฉยๆมันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็ก15 มิลครับตัวนี้ดอก PT Modify
นี่โอเคใส่ไม่อยากนะครับข้อบวกฝั่งนี้นี่ใส่ง่ายครับทำเองได้อันนี้เรามาทำโอ้ไม่เหล็กดูดีมากเลยโอ้ยแบ่งปันนะครับอะไรที่แบ่งปันได้ผมก็แบ่งปันอย่างนี้แล้วครับนี่เสร็จแล้วแค่นี้เองเปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนไว้ไม่ได้ยากเลยแล้วเราก็มาแค่มาดูมาร์กเฉยเนี่ยแล้วก็บัตรจีซีใส่แค่นั้นเองเดี๋ยวใครที่ดูแล้วชอบนะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปแบบนี้นะครับดีๆนะครับแบบนี้เลยดีๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมลงคลิปนะครับผมจะลงบ่อยๆแล้วครับช่วงนี้ใครที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับกดแชร์ได้นะครับคลิปผมครับแชร์ได้เลยนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับแชร์ได้เลยไม่ได้หวงนะครับเราความรู้มันแบ่งปันได้นะครับนี่เสร็จแล้วถามว่าซีแบบนี้กับซีสีเหลืองมันเสียงต่างกันไหมนะครับมันก็ต้องความรู้สึกอะเนาะมันก็บอกไม่ถูกแต่ผมว่าต่างนะเสียงต่างแล้วเสียงต่างเลยแหละนะครับมันจะใสมันจะไม่ค่อยแตกครับแหลมมันจะไม่ผ้าครับเสียงเนี่ยเสียงใสดีนี่ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วเราก็มาบัดกี้ซีใส่นะครับโอ้แหลมคู่หนึ่งก็แพงอยู่นะครับซื้อไว้ไม่กี่บาทครับตัวไว้เปลี่ยนไว้ดีกว่าประหยัดกว่าเยอะนะครับประหยัดต้นทุนด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้อะไรที่ซ่อมได้เราก็ซ่อมนะครับซ่อมไปก่อนโอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่ดูจบก็ขอบคุณมากนะครับนี่หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เล่นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับเช็ดเฟซเด้งยาม6 โมงเช้า โอ้โหเสียงสุดยอดสนองที่พายุก็น้ำมากรอจนอีพอถามว่าเป็นยังจะโรงเรียนแต่แหลมว่าไทยเทเสียงใสมากเลยอ่ะจึงเขียนใบลาเพราะน้ำตาที่มันรินไหลและฝากเพื่อนมาแหลมใสดีอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยท้องดอกเลยฉันน้ำตาอันนี้ไว้ธรรมดาอันนี้ไว้ไทยเท